วันนี้เราจะมาพูดถึงการเช็คหน้าสวยด้วยตัวเองด้วย Golden Ratio ถ้าพูดถึงความสวยแต่ละคนคงมีนิยามที่ต่างกัน บางคนอาจจะมองว่าสวย แต่บางคนอาจจะมองว่าน่ารักก็ได้ วันนี้เราจะมาพูดถึง Golden Ratio ทฤษฎีสัดส่วนทองคำที่ดาวินชีคิดค้นขึ้นมา เป็นหลักการที่มีการยอมรับกันทั่วโลก โดยมีตัวเลขที่เป็นสัดส่วนเยี่ยมยอดก็คือ1 ต่อ 1.618 นั่นเอง หลักการวิเคราะห์รูปหน้าแบ่งเป็น 3 ขั้นตอนดังนี้ 1. Symmetry คือการดูความสมมาตรของใบหน้าทั้งสองข้าง เมื่อตั้งเส้นกึ่งกลางใบหน้าทุกส่วนของใบหน้าทั้งด้านซ้ายและขวาต้องมีขนาดและความกว้างเท่ากัน 2. Horizontal thirds คือการแบ่งใบหน้าตามแนวนอนเป็น 3 ส่วนแต่ละส่วนต้องยาวเท่ากันในอัตราส่วน 1 ต่อ 1 ต่อ 1 2.1 Upper face คือส่วนบนของใบหน้าวัดตั้งแต่ขอบไรผมจนถึงหัวคิ้วโดยองค์ประกอบที่สำคัญคือหน้าผากขมับหากวัดแล้วแคบกว่าส่วนอื่นแปลว่าหน้าผากสั้นไปจะทำให้ใบหน้าดูสั้นและเหลี่ยมหากยาวเกินไปจะทำให้ดูหัวเธอ 2.2 Middle face คือส่วนกลางของใบหน้าเป็นส่วนที่สำคัญมากเพราะเป็นจุดแรกที่คนสังเกตเห็นวัดตั้งแต่หัวคิ้วจนถึงปลายจมูกความยาวในส่วนนี้มักบ่งบอกถึงความยาวของจมูกที่เหมาะสม 2.3 Lower face คือส่วนล่างของใบหน้าวัดจากปลายจมูกจนถึงปลายคางหากสั้นกว่าส่วนอื่นจะทำให้รูปหน้าดูกลมไม่มีคางหากยาวไปน่าจะดูแหลมผิดสัดส่วน 3. Vertical fifths คือการแบ่งใบหน้าแนวตั้งออกเป็น 5 ส่วนโดยแต่ละส่วนมีความกว้างเท่ากันโดยความกว้างรวมของ 5 ส่วนนี้จะบอกถึงความกว้างของใบหน้าส่วนคนที่มีโหนกแก้มใหญ่เกินไปคือมีความกว้างของโหนกแก้มมากกว่าส่วนอื่นของใบหน้าเมื่อเข้าใจหลักการ Golden Ratio หรือสัดส่วนทองคำแล้ว ก็สามารถเช็คหน้าสวยด้วยตัวเองได้อย่างง่ายดายโดยผ่านแอปพลิเคชัน Beauty Score นี้ได้นะคะ และเราจะได้ทราบว่าส่วนไหนขาดส่วนไหนเกินควรปรับปรุงส่วนไหนวิธีการปรับปรุงด้วยวิธีธรรมชาติไม่พึ่งศัลยกรรมด้วยมิมเฟสโยคะนะคะ